สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS เล่าเรื่องนะครับวันนี้จะมาพูดถึงOdyssey ครับเห็นว่าล่าสุดเนี่ยคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับผู้กำกับชื่อดังกำลังเตรียมสร้างภาพยนตร์เรื่อง Odyssey โดยมีกำหนดเข้าฉายวันที่17กรกฎาคม2026โดยประมาณนะครับแล้วก็มีนักแสดงชื่อดังเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าด้วยส่วนตัวเนี่ยชอบตำนานกรีกอยู่แล้วนะครับก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องนี้เนาะคำว่า Odyssey ในภาษาอังกฤษอ่านว่า Odyssey นะครับหรือ Odyssey อะไรก็ว่าไปเนาะการเดินผจญภัยที่ยาวนานครับ Odysseus เนี่ย Odysseus คือเป็นตัวละครหลักของบทประพันธ์นี้นะครับ Odysseus เป็นกษัตริย์แห่งอีธาคารนะครับในตำนานเทพกาลนำนะครับแล้วก็เป็นตัวเอกในมหากาพย์เรื่อง The Odyssey นี่แหละที่ประพันธ์โดยโฮเมอร์ซึ่งเป็นหนึ่งในผลงานวรรณกรรมสำคัญของโลกตะวันตกครับนอกจากนี้โอเดสซียังมีบทบาทสำคัญในมหากาพย์เดอะอีเลียดของโฮเมอร์ซึ่งเล่าถึงสงครามกรุงทรอยด้วยท่านผู้ชมอาจจะเคยได้ยินคำว่าม้าไม้เมืองทรอยอะไรแบบนี้ใช่ไหมคนนี้แหละครับเป็นคนคิดค้นโอดิเซียสเนี่ยเป็นหนึ่งในวีรบุรุษของสงครามกรุงทรอยแล้วก็เป็นผู้คิดแผนใช้ม้าไม้ทรอยครับก็คือม้าโทรจันเนี่ยแหละเพื่อหลอกล่อศัตรูชัยชนะครั้งนี้ทำให้ชื่อเสียงของเขาโด่งดังในฐานะนักรบแล้วก็นักวางแผนที่ชาญฉลาดครับหลังจากสงครามกรุงทรอยโอดิเซียสใช้เวลาถึง10ปีในการเดินทางกลับบ้านครับต่อสู้10ปีเดินทาง10อะไรแบบนี้เนาะซึ่งการเดินทางนี้เต็มไปด้วยอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ครับแล้วก็การผจญภัยเหนือธรรมชาติเหตุผลว่าคริสโตเฟอร์โนแลนผู้กำกับชื่อดังเนี่ยอยากจะเอามาสร้างก็เพราะเหตุผลว่าจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีนู่นนั่นนี่มาวรรณกรรมอะไรมาเยอะแยะแล้วแหละจริงๆมันผจญภัยสนุกครับอย่างแรกคือไซคลอปโพลิฟิมุสยักษ์ตาเดียวที่โอดิเซียสหลอกให้เมาแล้วก็แทงตาอะไรแบบนี้ครับเพื่อหนีออกมาอันนี้คืออันแรกก็คือมีการผจญภัยเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีแม่มดผู้แปลงลูกเรือของเขาเป็นสัตว์แต่ต่อมาให้ความช่วยเหลืออะไรเงี้ยไซเรนนะครับสิ่งมีชีวิตที่ร้องเพลงล่อให้เรือชนโขดหินโอดิเซียสใช้ขี้ผึ้งอุดหูนะครับก็เพื่อให้เรือแล่นผ่านไปได้ไซเรนก็เลยเป็นที่มาของชื่อของเสียงไซเรนนั่นแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะไซเรนที่เราเห็นได้ยินอยู่ทุกวันนี้แล้วก็สกิล่าครับแล้วก็คาลิปดิสสัตว์ประหลาด2ตัวที่โอดิเซียสต้องนำเรือผ่านเกาะไอโอเลียเกาะของเทพแห่งลมผู้มอบถุงลมให้โอดิเซียสเพื่อช่วยเดินทางแต่ลูกเรือเนี่ยเปิดถุงโดยไม่ได้ตั้งใจทำให้ลมพัดพวกเขากลับไปครับในที่สุดโอดิเซียสกลับมาถึงบ้านที่อีคาทาหลังจากการเดินทางไปมา20ปีเนาะ10ปีสงครามบวก10ปีเดินทางเนาะแต่พบว่าภรรยาของเขาเนี่ยเพเนโลพีเนี่ยถูกชายมากมายเข้ามาเกี่ยวพาราสีโอดิเซียสจึงแฝงตัวกลับบ้านแล้วก็กำจัดเหล่าผู้แย่งชิงก่อนที่จะกลับมาครองบัลลังก์ครับต่อมาโอดิเซียสในบริบท2024เนาะโอดิซีเนี่ยถูกประพันธ์ขึ้นในช่วงศตวรรษที่8นะครับ8หรือ7ก่อนคริสตศักราชอะไรอย่างเงี้ยครับราวประมาณ 2,800 ปีที่แล้วครับความสำคัญของโอดิเซียสในวัฒนธรรมใหม่นะครับตำนานโอดิเซียสเนี่ยได้รับการตีความใหม่แล้วก็ดัดแปลงในหลายรูปแบบนะครับถูกดัดแปลงเป็นละครภาพยนตร์ซีรีส์ทางโทรทัศน์ชื่อของโอดิเซียสเนี่ยเป็นการเดินทางของเขาเนี่ยมักถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์ของการผจญภัยความอดทนการเอาชนะอุปสรรคครับโอดิเซียสเป็นตัวอย่างของวีรบุรุษผู้มีสตินะครับมีสติปัญญาความมุ่งมั่นแล้วก็ความสามารถในการปรับตัวแต่ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบเขามีข้อบกพร่องเช่นความเย่อหยิ่งที่ทำให้เขาเผชิญปัญหาหลายอย่างเรื่องราวของเขาสอนให้เราเห็นถึงพลังของการเพียรพยายามแล้วก็ความสำคัญของการอ่อนน้อมถ่อมตนตำนานของโอดิเซียสเป็นตัวอย่างสำคัญของวัฒนธรรมกรีกโบราณนะครับแล้วก็มีบทบาทในการสร้างรากฐานของวรรณกรรมปรัชญาตะวันตกนอกจากนี้ยังเป็นเครื่องมือทางการศึกษาในด้านศิลธรรมแล้วก็คุณค่าของมนุษย์ครับแม้ว่าโอดิเซียสจะเป็นตัวละครที่รู้จักกันดีในฐานะวีรบุรุษแห่งโอดิซีนะครับแต่มีรายละเอียดบางอย่างในเรื่องราวนะครับบุคลิกภาพของเขาเนี่ยที่ไม่ค่อยได้รับการพูดถึงมากนักนี่คือจุดสนใจที่อาจจะถูกมองข้ามในบางครั้งนะครับ1ความเป็นนักการเมืองในตัวของโอดิเซียสนะครับโอดิเซียสเนี่ยไม่ได้เป็นแค่กษัตริย์และเป็นนักรบแต่ยังเป็นนักการเมืองที่มีไหวพริบอีกด้วยนะครับในเดอะอีเลียดเขาไม่ใช่เพียงนักรบสนามรบแต่ยังเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญของกษัตริย์อากาเมมนอนนะครับหลายครั้งที่เขาใช้คำพูดตรรกะโน้มน้าวจิตใจอะไรแบบนี้ครับให้กองทัพกรีกกลับไปต่อสู้เมื่อกำลังใจมันหมดแล้วหรือว่าเกลี้ยกล่อมให้อะคิลิสนะครับให้กลับมาเข้าร่วมสงครามตัวอย่างเช่นโอดิเซียสพูดต่อหน้ากองทัพกรีกเพื่อรักษาขวัญกำลังใจแม้ในสถานการณ์ที่พวกเขาเกือบจะล้มเหลวเขาใช้แผนหลอกล่อศัตรูเช่นม้าไม้ทอยนี่แหละครับที่ไม่ได้อาศัยพละกำลังแต่ว่าเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดอีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจครับความขัดแย้งในตัวเขาคือเขาเป็นอัจฉริยะที่ไม่สมบูรณ์แบบโอดิเซียสเนี่ยไม่ใช่วีรบุรุษที่ไร้ทิฏฐิแต่เป็นตัวละครที่มีความขัดแย้งความฉลาดนำไปสู่อหังการครับแล้วก็หลังจากเอาชนะไซคลอปโพลิมุสอะไรเนี่ยโอดิเซียสเนี่ยเผชิญบอกชื่อจริงของตนเองครับดันไปบอกชื่อจริงเพราะต้องการจะอวดทำให้โพไซดอนเทพเจ้าแห่งท้องทะเลเนี่ยซึ่งเป็นบิดาของไซคลอปเนี่ยโกรธแค้นมากแล้วก็สาปแช่งการเดินทางของพวกเขาเลยความรักของครอบครัวที่สวนทางกับการกระทำแม้โอดิเซียสจะเป็นจะรักเพเนโลพีและลูกชายเทเลมาคัสนะครับแต่ระหว่างการเดินทางเขามีความสัมพันธ์กับ
เซอร์ซี่และคาลิปโซนะครับซึ่งทำให้เขาถูกมองว่าเป็นตัวแทนของความซับซ้อนของมนุษย์ในส่วนตัวของผมเนี่ยจากอ่านจุดนี้เนี่ยไม่ซับซ้อนเลยผมว่ามนุษย์ก็น่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจความสัมพันธ์ระหว่างโอดิเซียกับเทพเจ้าครับโอดิเซียสเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่หลากหลายและซับซ้อนเหล่าเทพเจ้าอาทีนาครับเทพผู้อุปถัมภ์อาทีนาเทพีแห่งปัญญาเป็นผู้ช่วยเหลือโอดิเซียสตลอดการเดินทางเธอชื่นชมในความฉลาดและไหวพริบของเขาโดยเปรียบเสมือนโอดิเซียสเป็นมนุษย์ในอุดมคติที่อยากจะสนับสนุนโพไซดอนครับเทพผู้เป็นศัตรูโอดิเซียสทำให้โพไซดอนโกรธแค้นจากการทำร้ายโพลีฟิมุสนะครับตาเดียวนะยักษ์เนาะสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ของโอดิเซียสกับเทพเจ้าไม่ได้มีแค่ด้านบวกแต่ยังสะท้อนถึงความเปราะบางของมนุษย์ที่อยู่ภายใต้โทสะของเทพเจ้าแบบนี้ครับชื่อโอดิเซียสในภาษากรีกโบราณนะครับมีความหมายลึกซึ้งโดยเชื่อมโยงกับคำว่าผู้ที่โกรธแค้นหรือผู้ที่ต้องการพบกับความทุกข์ทรมานด้วยครับชื่อของเขาสะท้อนถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยการต่อสู้การเดินทางอันยากลำบากนะครับแล้วก็ความทุกข์ทรมานที่เขาต้องเผชิญแต่ในความเป็นจริงเธอเป็นตัวแทนของความแข็งแกร่งทางจิตใจแล้วก็ความอดทนครับเธอต่อต้านเหล่าผู้แย่งชิงบัลลังก์ด้วยการใช้เล่ห์เหลี่ยมเช่นการทอผ้าที่ไม่มีวันเสร็จสิ้นเพื่อรอโอดิเซียสกลับบ้านนี่ทำให้โอดิเซียสเนี่ยและเพเนโลพีเนี่ยเป็นตัวอย่างคู่รักที่มีความสัมพันธ์แบบสมดุลเพราะทั้งคู่นะครับมีความฉลาดนะครับคล้ายคลึงกันมีไหวพริบโอดิเซียสเนี่ยถูกมองว่าเป็นต้นแบบของมนุษย์สมัยใหม่เพราะว่าเขามีความสามารถในการปรับตัวสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้เขามีข้อบกพร่องครับแต่เรียนรู้จากความผิดพลาดการเดินทางของเขาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการค้นหาตัวตนแล้วก็ความหมายของชีวิตถ้าในเชิงจิตวิทยาการเดินทางของโอดิเซียสเนี่ยในสมัยนี้เนาะถูกเปรียบเทียบกับการเดินทางของจิตใจโดยแสดงถึงการต่อสู้ภายในของมนุษย์กับความกลัวความท้อแท้และความท้าทายนอกจากนี้ในปรัชญาโอดิเซียสเนี่ยถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของความพยายามในการค้นหาความจริงฟุ้งหรือเปล่าอันนี้ครับอันนี้หรือเปล่าไม่รู้นะมีนักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีหลายคนเชื่อว่าโอดิเซียสเนี่ยอาจมีต้นแบบมาจากบุคคลจริงในยุคสำริดครับอันนี้น่าสนใจขึ้นมาแล้วใช่ไหมไม่ว่าเรื่องราวของเขาจะดูถูกปรุงแต่งให้การเป็นตำนานอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่บริบททางภูมิศาสตร์และก็เหตุการณ์ในโอดิซีเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับสถานที่จริงเช่นเกาะอีธาคาซึ่งยังอยู่ในประเทศกรีซและเป็นจุดที่เชื่อว่าโอดิเซียสเนี่ยครองบัลลังก์ครับเหตุการณ์ในสงครามกรุงทรอยแม้ว่าจะมีเป็นลักษณะคล้ายๆลักษณะตำนานใช่ไหมแต่มีหลักฐานทางโบราณคดีเชื่อว่ามีสงครามเกิดขึ้นใกล้กับเมืองทรอยจริงอะไรแบบนี้แม้โอดิเซียสจะใช้เวลาเดินทางไปกลับบ้านนะครับไปสู้กับไปรบกลับบ้านเนี่ยรวม20 ปีแต่ความสัมพันธ์ของระหว่างเขากับเพเนโลพีเนี่ยถูกวาดให้เหมือนสมบูรณ์ในแบบมหากาพย์อย่างไรก็ตามมีนักวิจารณ์บางคนตั้งคำถามว่าเพเนโลพีเนี่ยอาจไม่ได้เชื่อมั่นในตัวโอดิเซียสมากนักในช่วงแรกนะครับที่เขากลับมาอะไรแบบนี้และจำเป็นต้องทดสอบว่าเขาเป็นสามีตัวจริงหรือไม่ด้วยการถามถึงความลับของเตียงนอนที่พวกเขาเคยสร้างขึ้นร่วมกันจุดนี้ทำให้เห็นว่าโอดิเซียสเนี่ยและเพเนโลพีอาจไม่ได้สมบูรณ์แบบในอุดมคติแต่ความสัมพันธ์ของพวกเขามีลักษณะความเป็นมนุษย์มากกว่าในปัจจุบันเมื่อพิจารณาจากมุมมองทางศีลธรรมโอดิเซียสเนี่ยอาจไม่ได้เป็นวีรบุรุษในความหมายที่สมบูรณ์แบบเขาสังหารผู้ชายที่แบบพยายามเกี่ยวพาราสีเพเนโลพีอย่างไร้ความปราณีนะครับทั้งที่บางคนอาจไม่ได้มีเจตนาร้ายเขาใช้กลยุทธ์กลอุบายเล่ห์เหลี่ยมหลายครั้งที่อาจถูกมองว่ามันไม่ซื่อสัตย์ในตำนานบางเวอร์ชั่นกล่าวว่าหลังจากโอดิเซียสกลับมาถึงบ้านเขายังต้องเผชิญกับคำพยากรณ์อีก1 ครั้งนั่นคือเขาจะต้องออกเดินทางอีกครั้งเพื่อสานต่อโชคชะตาของเขาในบางเรื่องเล่าว่าโอดิเซียสเนี่ยไม่เคยเสียชีวิตอย่างแท้จริงแต่หายตัวไปในโลกกว้างโดยกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางนิรันดรครับโอดิเซียสปรากฏตัวในวรรณกรรมและก็ศิลปะที่มีชื่อเสียงมากมายครับโดยเจมส์จอยนะครับนิยายที่ตีความโอดิซีในรูปแบบชีวิตประจำวันของตัวละครในศตวรรษที่20ภาพยนตร์และซีรีส์หลายเรื่องนะครับมีแรงบันดาลใจมาจากตำนานโอดิเซียสครับนักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าโอดิเซียสเนี่ยสามารถเป็นตัวแทนของการสำรวจในอวกาศโดยเปรียบเทียบกับนักบินอวกาศที่ต้องออกเดินทางไกลนะครับเพื่อเผชิญกับสิ่งที่ไม่รู้จักการตายของโอดิเซียสในตำนานน้อยคนที่จะรู้นะครับในบางเรื่องเนี่ยเล่าว่าโอดิเซียสเนี่ยเสียชีวิตในวัยชราโดยฝีมือของลูกชายของเขาเองที่เกิดจากเซอร์ซี่นามว่าเทเลกอนัสโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับเนื่องจากเทเลกอนัสไม่รู้ว่าโอดิเซียสคือพ่อแท้ๆไงนะครับนี่คือจุดจบที่ซ้อนถึงความโศกเศร้าของวีรบุรุษผู้เผชิญชะตากรรมอันยากลำบากตลอดชีวิตในมหากาพย์เดอะออสซี่นะครับโอดิเซียสต้องเผชิญกับพลังธรรมชาติอยู่ตลอดการเดินทางเช่นพายุขึ้นทะเลที่โพไซดอนส่งมาขัดขวางนะครับเกาะที่เต็มไปด้วยมอนสเตอร์นักวิชาการบางคนเชื่อว่าเรื่องราวเหล่านี้สะท้อนถึงความพยายามของมนุษย์ในยุคโบราณที่จะทำความเข้าใจธรรมชาติและการที่มนุษย์จะต้องปรับตัวเพื่อเอาชีวิตรอดอะไรแบบนี้ครับโอดิเซียสเป็นตัวแทนของความทรหดนะครับซึ่งเป็นคุณลักษณะของมนุษย์ในตำนานกรีกเลยนะครับในทุกการเผชิญหน้าอุปสรรคเนี่ยเขาไม่เพียงพึ่งความฉลาดเท่านั้นแต่ยังต้องอดทนต่อความยากลำบากด้วยเช่นการอดทนต่อการล่อลวงของคาลิปโซที่กักขังเขาไว้นานถึง7 ปีโอดิเซียสเป็นหนึ่งในตัวละครตำนานที่ถูกนำมาใช้ในวรรณกรรมร่วมสมัยมากที่สุดนะครับการเดินทางภาพยนตร์การผจญภัยของโอดิเซียสกลายเป็นต้นแบบของโครงเรื่องนะครับที่เรียกว่าการเดินทางของวีรบุรุษซึ่งพบได้ในงานเขียนแล้วก็ภาพยนตร์เช่น Star Wars หรือ The Lord of the Ring ครับ
บทเรียนทางปรัชญานักปรัชญาหลายคนเนี่ยเช่นฮันนาอาเรนต์นะครับวิเคราะห์ว่าโอดิเซียสเนี่ยเป็นตัวแทนของมนุษย์ผู้เดินทางเพื่อค้นหาความหมายของชีวิตและเผชิญหน้าทุกข์ยากด้วยสติปัญญาแม้โอดิเซียสจะเป็นผู้คิดแผนหลักแต่ก็มีคนอื่นที่มีบทบาทด้วยเอพิอุสช่างฝีมือผู้สร้างม้าไม้ตามแผนของโอดิเซียสซิโนนนะครับชาวกรีกที่ถูกทิ้งไว้เป็นสายลับในทรอยเพื่อโกหกชาวทรอยว่าม้าไม้เป็นของขวัญศักดิ์สิทธิ์ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าชาวทรอยไม่เชื่อไอซีโนนเนี่ยตายตรงนั้นเลยแหละผมว่า สัญลักษณ์ของความฉลาดนะครับม้าไม้แสดงให้เห็นถึงการเอาชนะศัตรูด้วยสติปัญญามากกว่ากำลังมันเตือนถึงอันตรายของการไว้ใจสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นของฝันนะครับมันมีวลีประมาณว่าจงระวังคนกรีกที่นำของขวัญมาให้มันเป็นวลีตลกๆนะครับประมาณวันที่18ธันวาคมพศ2517เนี่ยผู้กำกับชื่อดังนะครับคริสโตเฟอร์โนแลนได้รับพระราชทานยศอัศวินจากสมเด็จพระเจ้าชาวที่3แห่งสหราชอาณาจักรนะครับทำให้เขาได้รับถูกขานว่าเป็นเซอร์แล้วตอนแรกก็เป็นคริสโตเฟอร์โนแลนตอนนี้เป็นเซอร์คริสโตเฟอร์โนแลนแล้วครับนอกจากนี้ภรรยาของเขาเอมมาโทมัสยังได้รับพระราชทานยศเป็นท่านหญิงอีกด้วยนะครับคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยเป็นที่รู้จักในฐานะผู้กำกับที่มีผลงานยอดเยี่ยมแล้วก็ผลงานมากมายครับอาทิเช่น2010นะครับ Inception 2005 ถึง 2012 ก็ The Dark Knight Trilogy นะครับ Interstellar Dunkirk นะครับ Oppenheimer ครับดูแล้วสนุกมากเลยถ้ายังไม่ได้ดูผลงานที่ผมพูดไปก็แนะนำให้ลองติดตามได้ครับรับรองว่าได้สัมผัสกับความคิดสร้างสรรค์แน่นอนสุดท้ายนี้ขอแสดงความยินดีกับเซอร์คริสโตเฟอร์โนแลนผู้ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ติชมได้ทุกอย่างคอมเมนต์ได้เลยข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ติชมบอกมาว่าตรงไหนผิดตรงไหนถูกได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ